วัสดีครับในช่อง YouTube หรือ TikTok ทั้งเพจนะครับวันนี้ไม่กินก๋วยเตี๋ยวพี่น้องผู้ชมมาก๋วยเตี๋ยวอะไรพี่น้องเขาเรียกอะไรนะแคบหมูอันนี้ด้วยแล้วไปใส่ผักก่อนครับใส่ผักก่อนผู้ชมรายการนี้พี่น้องเบื้องแซ่บเลยก๋วยเตี๋ยวเรือท่านผู้ชมแซ่บเขาทานไม่หรอกเข้าทาหยอดกินใส่ผักเลยพี่น้องใส่ผักไหมมีข้าวนึงพี่น้องเรียกว่า
หมูกระจกกระทอดหนังหมูเหรอเนี่ยผู้ใดพาเอิญหมูกระจกท่านผู้ชมอันนี้ปกติก็เจ้าสิใส่กินกับบักพริกพี่น้องแต่ไม่มีพริกก็เลยในหมูกรอบไม่วันที่สองไปแล้วพี่น้องปิดไปก่อน
บ่มีน้ำโค้งกันจะไปนั่งไปต่อนะครับครับสวัสดีครับจบแล้วพี่น้อง